วันนี้ก็มาที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แห่งใหม่นะครับซึ่งได้เพิ่งมีการรีโนเวทไปนะครับแล้วก็ผมมาอยู่กับพี่อซึ่งมาจากบริษัทออนเนี่ยนะครับแล้วก็พี่อเองก็เป็นผู้ที่รับหน้าที่ออกแบบอินเทอร์เนียภายในศูนย์นี้ซึ่งที่สำคัญพี่อนี่ก็เป็นชาติรหัสเป็นพี่รหัสกันด้วยใช่เป็นพี่รหัสเนอะรหัสฝากครับซึ่งโอ้โหตอนที่เพิ่งรู้นี่ก็ตกใจเหมือนกันฮะแล้วก็รู้สึกดีใจด้วยครับที่มีโอกาสได้มาพูดกับพี่อนะครับทีนี้ให้พี่อเล่านิดนึงว่าจริงๆทีมออกแบบนอกจากอินเทอร์เนียเราขอให้เครดิตส่วนอื่นก่อนด้วยเลยได้ก็ทีมออกแบบตัวตึกนะคะก็เป็น D103 ค่ะแล้วก็ส่วนของ Landscape ก็เป็นชมาแล้วคนทำ Graphic Identity ก็จะเป็น Beaver Friends ค่ะครับซึ่งในงานออกแบบเนี่ยจะเห็นว่ามันมีอยู่1คอนเซปต์หลักที่ถูกส่งต่อให้กับทุกๆทีมออกแบบเลยใช่ไหมครับแล้วก็จะมีคอนเซปต์รวมอยู่ครับก็คือสืบสานรักษาต่อยอดค่ะเป็นพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่10นะคะครับซึ่งจากคำนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาเห็นว่ามันถูกนำไปต่อยอดเป็นการออกแบบยังไงแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยด้วยความที่เราไม่ได้สัมภาษณ์กับทางสถาปนิกแล้วก็แลนด์สเคปโดยตรงอาจจะให้พี่เล่าถึงการปรับเปลี่ยนของศูนย์สิริกิติ์ก่อนครับว่าพอเป็นที่ใหม่เนี่ยในแง่ของสถาปัตยกรรมเนี่ยครับมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคือต้องบอกก่อนว่าทาง D103 เนี่ยเขาก็เป็นคนออกแบบศูนย์สิริกิติ์เดิมนะอันเดิมเขาก็ทำอันใหม่นี่เขาก็ทำด้วยค่ะแล้วก็อันเดิมเนี่ยจะเป็นเหมือนหลังเล็กๆหลายๆหลังมาเชื่อมกันเป็นคอนเซ็ปต์ของเขาค่ะแต่อันใหม่ก็คือเขาทำเป็นอาคารเดียวเลยเต็มพื้นที่แล้วด้วยความที่กฎหมายมันขึ้นสูงได้ไม่เกิน23 เมตรเขาก็เลยขุดลงไปใต้ดินอีก21 เมตรมั้งลงไปอีก3ชั้นข้างบนอีก3ชั้นรวมเป็นทั้ง6ชั้นแล้วที่ความพิเศษคือมันจะมีฮอลล์ใหญ่อะซ้อนฮอลล์อยู่ก็จะเป็นแบบคล้ายๆแนว vertical exhibition นะฮอลล์ใหญ่ซ้อนฮอลล์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าข้างล่างมีเสาข้างบนไม่มีเสานะเวลาฮอลล์ซ้อนกันอะฟังก์ชันมันก็ต้องซ้อนด้วยฟังก์ชันโหลดดิ้งก็ต้องซ้อนคนมาจัดงานก็ต้องซ้อนคืออันนี้ก็เป็นความท้าทายเป็นความยากของทางแบบอาร์คิเทคที่เขาทำขึ้นมาค่ะครับคือจากเดิมเนี่ยพื้นที่จะอยู่ที่ประมาณสัก 60,000 กว่าตารางเมตร 65,000 อันนี้เป็น 300,000 ใหญ่ขึ้นมา5 เท่าใช่แล้วก็อย่างที่พี่บอกพอฟังก์ชันมันซ้อนกันเราต้องไม่คิดถึงแต่หน้างานอย่างเดียวหลังงานการที่เราคำนึงถึงทางสัญจรของคนที่เขาเข้ามาโหลดดิ้งเข้ามาจัดบูธต่างๆเนี่ยก็ต้องถูกคิดมาเป็นอย่างดีเลยใช่ค่ะใช่ก็คืออันนี้มันจะเป็นความค่อนข้างซ้อนกันมันก็ค่อนข้างยากเรื่องมันจะ cost circulation หรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาต้องคิดละเอียดอ่ะครับแล้วก็ในส่วนของงาน landscape บ้างครับจะเห็นว่าจริงๆตัวอาคารเนี่ยมันมีการเปิดมุมมองเยอะมากๆเลยอย่างทางชมาเองเขาก็เหมือนมีความพยายามที่จะทำรั้วเตี้ยๆเพื่อให้คนเนี่ยสามารถมองเห็นได้แล้วก็รีเลย์อย่างทางสวนเนี่ยก็แทบที่จะไม่มีรั้วเลยคือเขาก็พยายามจะเบรนตึกเนี่ยเข้าไปสู่เมืองเข้าไปสู่คนอะไรเงี้ยเหมือนมีความแบบเวลคัมมากขึ้นต้อนรับมากขึ้นแล้วก็ดูเป็นมิตรมากขึ้นนะเหมือนกับให้ทุกคนเหมือนมาใช้ที่นี่ได้อะไรเงี้ยเป็นแบบสถานที่พับลิกที่ไม่ใช่แบบมีกำแพงสูงอะไรเงี้ยค่ะเพราะจริงๆถ้าเราย้อนกลับไปที่ศูนย์สิริกิติ์เดิมเนี่ยครับสิ่งหนึ่งที่จะเห็นเลยแล้วก็ผมเองก็ฟังจากที่ทางนักออกแบบของชมาเขาเล่าให้ฟังด้วยว่ามันจะเป็นกำแพงสูงๆเลยแล้วเราก็อาจจะไม่เห็นตัวอาคารชัดเจนเท่าไหร่เวลาขับรถผ่านมาเนี่ยนะครับแต่อันนี้ก็คือเปลี่ยนมุมมองใหม่เลยทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในกันเนี่ยครับให้พี่เล่าถึงเส้นทางของการเดินรถแล้วก็ประตูทางเข้านิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วมันมีกี่ทางครับถ้ารถเข้าเนี่ยก็มี2ประตูประตูแรกตรงสุดด้านมุมนู้นอะกับด้านนี้อะง่ายๆถ้าพลาดอันแรกก็เข้าอันที่2ไม่แต่อันนี้มันมาจากถนนด้านนี้ได้อะครับอันแรกก็คือสมมติอาจจะแยกคลองเตยเดี๋ยวมาจะมีทางเข้าก่อนเลยใช่แล้วก็ถ้าเกิดพลาดเลยมาปุ๊บก็จะเป็นทางเข้าที่เรียกว่าเป็นทางเข้าที่ฝั่งเล็กก็ได้ใช่ซึ่งทางเนี้ยถ้าตรงไปทางเข้าตรงนี้ค่ะมันจะมีประตูอยู่ที่เชื่อมโรงงานยาสูบค่ะตรงวงเวียนตอนนี้ก็ปิดอยู่แต่ในอนาคตก็อาจจะมีการเชื่อมเหมือนที่เคยทำนะคือทางนี้เราก็เตรียมไว้พร้อมหมดแล้วเพื่อที่จะลิงก์ทุกอย่างเข้าหากันคือถ้าคนมาออกกำลังกายที่สวนก็มาจอดรถที่นี่ได้มาทานอาหารมาพักมานัดเจอแล้วก็ไปที่สวนได้คืออย่างที่บอกคือเราอยากให้มันเบรนเข้าไปสู่ชุมชนสู่เมืองอยากเป็นคอนเซ็ปต์ของทางที่นี่เขา
จากเดิมเนี่ยเราจะจำได้ว่าศูนย์เศรษฐกิจเนี่ยที่จอดรถจะแบบไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ตอนนี้พอขุดลงไปมีชั้นใต้ดินด้วยคือที่จอดรถใต้ดินค่อนข้างจะเยอะมากนะครับทั้งหมดอยู่ใต้ดินนะแต่เพราะเราสร้างเต็มพื้นที่53ไร่ครับใต้ดินข้างล่างชั้น B2 B1 ก็จะเป็นที่จอดรถ 3,000 คันแต่ยังไงก็ไม่พอหรอกมันไม่มีวันพอเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้สะดวกมากแล้ว MRT ใช่ครับมันลิงก์เข้าตึกเลยก็เร็วด้วยไม่ต้องฝ่ารถติดมาถ้ามาสะดวกสุดก็ MRT แนะนำค่ะครับแล้วก็ในส่วนของทางเข้าเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีดรอปออฟจุดแรกนะครับก็คือทางฝั่งนี้เราเรียกเป็นฝั่งถนนรัชดาแล้วกันนะครับเป็นด้านหน้าเลยก็เป็นดรอปออฟสำหรับ VIP ใช่ไหมครับใช่ใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่าเข้าทางฝั่งเล็กมานี้ก็จะมีอีก1ดรอปออฟใช่ตรงนี้ก็จะเป็นดรอปยาวประตู1 2 3 4ครับโอเคครับจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปภายในศูนย์ประชุมท่าสิริกิติ์กันครับตอนนี้เราก็เข้ามาดูภายในศูนย์สิริกิติ์กันนะครับพี่ออครับโดยผมเริ่มจากที่ชั้น LG แล้วก็ตั้งใจอยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นสเปซที่ชัดเจนโดยการมาเริ่มจากจุดที่เวลาเราเข้ามาจากตัวรถไฟใต้ดิน MRT นะครับจะมาเจอกับพื้นที่ตรงนี้ก่อนเลยก็ส่วนหนึ่งก็อยากสนับสนุนให้คนใช้สาธารณะด้วยนะครับแล้วก็คิดว่าเป็น1เส้นทางที่คนน่าจะมากันบ่อยให้พี่ออเล่านิดนึงครับว่าฟังก์ชันในส่วนแรกเนี่ยดีไซน์มาไว้เป็นยังไงบ้างครับก็คือถ้าเข้ามาจาก MRT เลยนะคะก็จะเจอโถงบันไดเลื่อนนะคะชุดบันไดเลื่อนที่จะแจกแนว vertical แล้วคราวนี้จะลงไป B2 B1 หรือชั้นนี้ LG ข้างบนชั้น G ชั้น1 2ได้เลยด้วยบันไดเลื่อนชุดนี้ค่ะแล้วถ้าสมมุติจะต้องการมาชั้นนี้ก็คือเดินต่อมาเรื่อยๆก็จะเจอส่วนรีเทลส่วนร้านค้าแล้วก็ค่อยเดินมาถึงตรงนี้ที่จะเป็นเหมือนโถงแกลเลอรี่อะค่ะก่อนที่จะเข้าไปในฮอลล์ด้านนี้ครับซึ่งถ้าเกิดว่าอธิบายแปลนให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆก่อนเลยก็คือในแต่ละชั้นเนี่ยมันจะมีส่วนของฮอลล์ที่เป็นสี่เหลี่ยมก้อนใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็จะมีทางเดินที่เป็นลักษณะเหมือนตัว L ที่อยู่โดยรอบแบบนี้มันเหมือนเป็นก้อนสี่เหลี่ยมแล้วเป็นตัว L ไงครับอีกด้าน L เนี่ยสงสัยก็คือเซอร์วิสค่ะอันนี้เป็นด้านที่คนเดินก็จะเป็น L สั้นกับ L ยาวด้านนี้เป็น L สั้นครับซึ่ง L สั้นก็คือจะเป็นถนนทางฝั่งรัชดาแล้วก็ L ยาวจะเป็นฝั่งเล็กเรียกว่าเป็นฝั่งที่เห็นเรียก L ยาวจริงเพราะว่ามันมีทางเข้าฮอลล์ด้วยเป็นทางเข้าฮอลล์ชั้นนี้ก็จะเป็น5 6 7 8ค่ะชั้น G ก็จะเป็น1 2 3 4ที่จะเป็นฮอลล์ขนาดใหญ่ซ้อนกันอยู่ใช่ส่วนข้างบนมันจะเป็นฮอลล์เล็กแล้วก็จะเป็นปีกซ้ายกับปีกขวาค่ะโอเคครับแล้วก็ส่วนนี้ที่พี่ออบอกว่าเป็นเหมือนโถงแกลเลอรี่สิ่งที่เราเห็นก็คือจะมีชิ้นงานยักษ์แกะสลักไม้นี้นะครับซึ่งใครที่เคยมาศูนย์เศรษฐกิจจะต้องจำได้แหละเป็นการเก็บรักษามาไว้ตรงนี้ทำไมถึงเลือกจุดนี้ครับจุดนี้เป็นจุดที่เราอยู่ในชั้นใต้ดินนะเรียกว่าใต้ดินชั้นแรก LG แล้วก็เป็นโถงที่ยาวมาก200 เมตรนะครับหมายถึงปลายนู้นถึงปลายนู้นนะคะแต่ว่าตรงนี้จะสั้นหน่อยแต่ว่าชิ้นงานนี้มันมีขนาดใหญ่มาก 22.5 เมตรแล้วมีความสูงอะค่ะคือเราต้องการสเปซที่สามารถexhibit ได้เราสวยค่ะแล้วตรงนี้เราสามารถคุมแสงได้เพราะว่าเราอยู่ชั้นเหมือนใต้ดินนะคะเราสามารถจัดไฟหรืออะไรเงี้ยให้รู้สึกเหมือนเป็นแกลเลอรี่เป็นอาร์ตสเปซได้อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าตรงนี้เหมาะแล้วมันเหมือนเป็นทางเข้าจาก MRT ด้วยที่เป็นทางเข้าหลักคิดว่าคนจะใช้เยอะที่สุดอ่ะแล้วมันรีมายถึงสมัยก่อนที่เข้ามาแล้วจะเจอยักษ์อะแล้วแบบนายกันที่ยักษ์อะไรเงี้ยแล้วก็เลยคิดว่าอยู่ตรงนี้น่าจะเหมาะครับจะเห็นว่ามีอีก2ชิ้นงานที่เป็นชิ้นงานใหม่ด้วยนะค่ะใช่ค่ะอันนี้คือพี่ออพอจะรู้เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับศิลปินชื่อคุณมุกนะคะค่ะเขาก็ทำเกี่ยวกับเรื่องผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำขึ้นมา2ชิ้นคิดว่าตามคอนเซ็ปต์นะสืบสานรักษาต่อยอดเลยอันนี้เป็นอันกลางคือรักษาใช่ค่ะใครที่อยากจะมาดูอันนี้ก็เป็นงานไม้แกะสลักที่พูดถึงพระราชพิธีอินทราภิเษกนะครับของคุณจรูนใช่อาจารย์จรูนก็กลับมาทำอันนี้ด้วยกลับมาติดตั้งเองแล้วก็มาเก็บงานเองนะคะก็รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าศิลปินท่านเดิมก็กลับมาแบบเหมือนพายักษ์มาอยู่ที่ใหม่ด้วยค่ะครับผมงั้นจากตรงนี้เดี๋ยวจะเดินผ่านโถงยาวๆนะครับแล้วก็ไปสู่อีกพื้นที่หนึ่งกันครับค่ะครับต
ตอนนี้เดินต่อมานะครับก็จะมาเจออีกหนึ่งพื้นที่ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่แบบเป็นจุดนัดพบก็ได้นะพี่เป็นแบบเหมือนแอมฟิเทเตอร์นะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่านี่เป็นอีกหนึ่งทางเข้าหรือเปล่าครับพี่ออแล้วก็จะเห็นว่ามันอยู่ตรงมุมตรงกลางเนาะแล้วก็มีการทำเป็นแบบฝ้าสูงขึ้นไปเหมือนเป็นเอเทียมเลยมองขึ้นไปเห็นชั้น G ชั้น1ชั้น2เลยด้วยครับจริงๆแล้วมันเป็นทางอพยพหนีไฟอ๋อเหรอฮะใช่จริงเหรอพี่เป็นที่สวยงามมากแล้วจริงๆนี่คนแชร์เยอะมากครับเห็นคนพูดว่าไอ้มุมนี้เป็นมุมแบบเกาหลีอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่ตอนแรกคือเป็นลักษณะของทางหนีไฟเพื่อให้คนสามารถจะอพยพออกไปได้คือมันเป็นตามกฎ NFPA ครับการหนีไฟสากลไม่ใช่กฎหมายไทยนะแต่คือถ้าเราจัดงานแบบนานาชาติเนี้ยเราจะต้องมีเหมือนตามกฎนี้เพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้วเราอยู่ใต้ดินแล้วเรามีฮอลล์ขนาดใหญ่เนี่ยค่ะเราก็เลยต้องมีทางที่มันคอนเนคออกข้างนอกได้เลยแล้วตรงนี้เป็นบันไดยาว50เมตรค่ะเพื่อให้คนเนี่ยถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาก็สามารถออกทางนี้ได้ด้วยมันเป็นทางออกฉุกเฉินอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆทางนี้มันพุ่งตรงมันก็ไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่เพราะว่า MRT อยู่ตรงนู้นแล้วถ้าแท็กซี่ก็ตรงดรอปออฟใช่ถ้ารถมาก็ใต้ข้างล่างใต้ดินแท็กซี่จอดตรงนี้ก็ไม่ได้คนที่เดินเท้ามาได้แต่มันน้อยมากที่จะเดินเท้ามาจากที่อื่นคือไม่ได้ถูก treat ให้เป็น main entrance หรือทางเข้าหลักใดๆไม่ใช่แต่ว่าลักษณะอย่างหนึ่งก็คือโอเคเราเห็นแหละว่ามันมีทางที่สามารถเดินจากถนนลงมาได้แล้วก็จะเป็นทางเข้าของรถอีกทางหนึ่งนะพี่ใช่แล้วคือตรงนี้มันดีเพราะว่าถ้าเราทำเป็นธงสูงมันจะรับแสงธรรมชาติทางเต็กเขาออกแบบนี้ไว้แล้วก็พอชั้นใต้ดินก็คือมันก็จะรู้สึกว่ามันสว่างแล้วก็มันโปร่งอะไรเงี้ยไม่รู้สึกอยู่ใต้ดินแล้วเราก็ที่ศูนย์เดิมเราก็แบบคนชอบนั่งที่บันไดอะไรเงี้ยส่วนนี้เราทำให้ใหญ่ๆเลยนั่งได้ทั้งข้างนอกข้างในอินดอร์เอาท์ดอร์แต่จุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือลักษณะการดีไซน์บันไดเนี่ยเห็นในเพจพี่ออยก็เขียนว่าเป็นบันไดซ้อนบันไดแล้วก็จะเห็นว่ามันมี circulation บางอย่างที่เป็นลักษณะเส้นเฉียงแล้วก็มีการเลือกใช้สีที่แตกต่างกันด้วยอันนี้ดีไซน์มาเป็นยังไงครับพี่คือด้วยความที่เราต้องมีบันไดอยู่แล้ว50เมตรจะออกแบบยังไงบันได50เมตรให้มันดูแบบดูมีอะไรก็เลยคิดว่าจะทำเป็นแพทเทิร์นทับซ้อนเข้าไปแล้วก็ทำเป็นบันไดซ้อนเข้าไปอีกทีแล้วมันดีตรงที่ว่าคือมันมองมาจากข้างบนมันก็จะเห็นแพทเทิร์นใช่ไหมครับแล้วคนที่นั่งเองส่วนใหญ่นะเขาจะเว้นทางเดินไว้ถ้าคนมันเยอะเขาจะนั่งตรงที่สีขาวแล้วเขาจะเว้นสีเทาไว้ค่ะแล้วก็สีเทาจะมีไฟในลูกตั้งเผื่อไว้แล้วก็มีราวจับให้2ด้านคนถามว่าแบบไม่กลัวคนหล่นหรอเฮ้ยถ้าจะขึ้นมีราวให้มีแบบเซฟตี้ด้วยใช่แต่คนก็จะรับรู้ได้เองว่าโอเคนะส่วนสีขาวเนี่ยเป็นส่วนที่ชั้นนั่งแต่ส่วนสีเทาคือเป็นส่วนที่เดินขึ้นลงใช่แต่ก็คือจริงๆก็ต้องระวังตัวเองมันคือบันไดก็ถ้าสมมติกลัวหรืออะไรเงี้ยก็ขึ้นตรงที่มีราวแล้วผมแอบเห็นดีเทลนิดนึงก็คือไอ้ตรงส่วนโค้งตรงนั้นนะครับที่มันจะเข้าไปสู่ตัวร้านกาแฟนั้นนะตอนแรกผมจะไปนั่งตรงนั้นแล้วก็เห็นว่าระยะของมันชันแล้วมันก็คือเหมือนไม่ได้ถูกให้เพื่อให้เราไปนั่งตรงนั้นนะไม่ได้ตั้งใจให้นั่งแต่ถ้านั่งก็ต้องระวังก็เหมือนทุกอย่างในโลกนี้ครับมุมนี้ก็จะเป็นมุมนึงที่อย่างที่พี่ออบอกไปว่าทางสาบเองเนี่ยตั้งใจดีไซน์เพื่อให้มันเป็นช่องแสงขนาดใหญ่เลยแล้วก็จะเห็นว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปเนี่ยชั้นบนก็จะเห็นว่ามันได้ประโยชน์จากแสงธรรมชาติเยอะมากจริงๆแล้วก็เป็นการเปิดมุมมองด้วยนะครับตรงนี้เป็นโซนที่รวมกันแบบ3สถาปนิกมีทั้งแบบเราอินทีเรียแล้วก็แลนด์สเคปแล้วก็เตะรวมพลจะเห็นการดีไซน์ของตัวต้นไม้ที่ก็มีแต่ละระดับใช่เราต้องทำงานร่วมกันเยอะค่ะตรงนี้ค่ะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ดีแล้วก็ผมรู้สึกว่าพอเดินจากโถงมาถึงปุ๊บเนี่ยอาจจะมาหยุดรอเพื่อนหรืออะไรตรงนี้นะแล้วก็บอกว่าฉันรอแกตรงนี้นะใช่พี่ก็ชอบนัดคนตรงนี้เหมือนกันใช่มันสว่างแล้วมีร้านกาแฟด้วยไงครับแล้วก็ค่อยแตกต่อไปว่าคุณจะไปฮอลไหนใช่
ตอนนี้เราก็เดินต่อมานะครับแล้วก็จะอยู่หน้าฮ5แล้วอย่างที่พี่ออบอกว่าตรงนี้มันจะเป็นฮ5 6 7 8นะครับใช่เดี๋ยวเรานับจังหวะเต้นเลยโอเคฮนี้ก็จะเป็นฮบนชั้น LG นะครับแล้วก็ให้พูดถึงเรื่องของการดีไซน์เลยว่ามีแนวความคิดยังไงบ้างครับคือด้วยความที่ชั้นเนี้ยมันเป็นชั้นที่คนจะเยอะสุดแล้วก็เหมือนเป็นทางเข้า MRT ด้วยแล้วก็มันเชื่อมกับฟู้ดคอร์ทด้าน B1 แล้วก็มีรีเทลค่อนข้างเยอะแล้วก็ฮอเนี้ยจริงๆคือข้างในด้วยความที่ฮอซ้อนฮอใช่ไหมคะฮอล่างเลยมีเสาปุ๊บแล้วคือซีลิ่งมันไม่ได้สูงเท่ากับฮอบนมัน7 เมตรข้างบน 13.5 ชั้นเนี้ยก็เลยจะจัดงานประเภทออกบูธคึกคักที่แบบไม่ได้แพงมากอะไรเงี้ยแล้วปริมาณคนก็จะเยอะอะไรเงี้ยจะสังเกตว่าฮอตรงนี้ก็จะเป็นแบบปูกระเบื้องคือเราจะเน้นความคึกคักความแบบสบายๆจะใส่รองเท้าแตะกางเกงขาสั้นมาก็ได้อะไรเงี้ยชั้นนี้ก็เลยทำคอนเซ็ปต์เป็นแคชชวลไทยเป็นไทยลำลองชุดที่นึกถึงก็คือจะเป็นชุดเหมือนผ้าขาวม้าเป็นลายแบบบ้านๆเราก็เลยเห็นลักษณะของเหมือนเป็นการตัดกันนะฮะของการปูกระเบื้องใช่ค่ะแล้วก็เหมือนผนังก็จะเป็นเหมือนผนังแบบซ้อนเกตบ้านไทยแล้วเป็นแบบเหมือนค่อยๆพับลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้มันจะดีคือมันใช้ช่วยในแง่แบบฟังก์ชันได้ด้วยคือเหมือนกับว่าถ้าเราปูอยากแนวยาวไปแล้วตรงไหนเราอยากจะเน้นแล้วก็ทำเส้นตั้งลายผ้าขาวม้ามันแบบมันช่วยเข้ามาในหอจะเห็นอะตรงไหนที่เราอยากให้คนรับรู้อะก็จะเป็นเส้นตั้งเส้นห้องน้ำทางหนีไฟสแน็คบาร์อะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นทางเข้าอย่างอันนี้ก็จะเห็นว่ามันจะมีแพทเทิร์นอะตรงไหนเป็นทางเข้าฝ้ามันจะเป็นฝ้าเรียบที่หน้าหอค่ะตรงไหนที่เป็นแบบทางเดินก็จะเป็นฝ้าซี่ๆส่วนตรงนี้จะเป็นฝ้าอีกแบบมันจะเป็นฝ้าจุดเน้นความคึกคักของคนเป็นลานกว้างก็จะใช้ดีไซน์มาช่วยด้วยโอ้น่าสนใจมากฝ้าเนี่ยจริงๆมันเป็นลักษณะยื่นลงมาแล้วก็มีส่วนโค้งมนแต่จะมีลักษณะที่เป็นแบบทึบเลยกับแบบที่เป็นซี่ซึ่งมันจะมีการใช้ดีไซน์เอลิเมนต์เนี่ยในการเล่าเรื่องหรือว่าแบ่งฟังก์ชันไปด้วยใช่ค่ะเพราะว่าทางเดินนี้มันยาวมากบางทีแบบคนเดินก็ไม่รู้แบบฮอ8อยู่ไหนเราก็ต้องชี้ไปสุดทางเลยมันจะเป็นแบบสลับจังหวะไปเรื่อยๆครับการเลือกใช้วัสดุที่แตกต่างกันไปสีที่แตกต่างกันหรือขนาดที่แตกต่างกันเนี่ยจะมีส่วนในเรื่องของการแบบใช้คำว่า define space ด้วยก็ได้ใช่ไหมฮะแล้วก็สร้างฟังก์ชันด้วยซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นในอีกหลายๆชั้นเลยใช่โอเคครับแล้วก็ส่วนของชั้นนี้เนี่ยด้านหลังก็จะมีเป็นแบบรีเทลร้านต่างๆเยอะเลยนะครับร้านอาหารด้วยร้านขายของต่างๆแล้วก็เราจะเห็นว่ามีบันไดขึ้นไปชั้นลอยก็คือชั้น LM ข้างบนนั้นมีเป็นฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับพี่เป็นร้านค้าต้องบอกก่อนว่าพาร์ทรีเทลนี่เป็นของส่วนของ IA 49ออกแบบนะคะ IA 49ที่นี่เขาจะดูแลรีเทลค่ะก็จะเป็นโซนนี้แล้วก็ชั้นบนก็จะเป็นเหมือนร้านค้าเหมือนกันที่นี่มีแบบห้องอาบน้ำด้วยนะถ้ามาสวนอ่ะมันเปิดตั้งแต่7 โมงนะออกกำลังกายเสร็จก็มาอาบน้ำที่นี่แล้วกินอาหารเช้าแล้วก็ขับรถไปทำงานต่อได้เพราะว่าเขาทำเพื่อสามารถแบบเซิร์ฟคนที่มาสวนได้ด้วยอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่ว่าเป็นแค่ศูนย์ประชุมอย่างเดียวเขาก็แบบมีส่วนนี้รองรับเผื่อไว้ด้วยโอ้เจ๋งเลยครับก็เดี๋ยวจะถามพี่ออถึงเรื่องของวัสดุแล้วก็การก่อสร้างนิดนึงนะครับเราจะเห็นว่าส่วนที่น่าสนใจก็คือส่วนที่พี่ออบอกว่าเป็นลักษณะการซ้อนเกล็ดเนี่ยหรือผมจะมองว่าเป็นแบบฟิลผ้าพับเนี่ยซ้อนกันมันเป็นวัสดุอะไรครับพี่ออแล้วมีวิธีการทำยังไงมันเป็นลามิเนตเหมือนอันแรกนี้ทำโพสฟอร์มเหมือนที่เราใช้ทำท็อปโต๊ะโพสฟอร์มที่มันจะเหมือนทำขอบมันเรียบร้อยใช่แต่ขอบอันนี้เราอยากให้มันเป็นครึ่งวงกลมแล้วเป็นไซส์ประมาณนี้คือทางบริษัทเขาต้องไปซื้อเครื่องพับมาใหม่ให้เราลงทุนนิดนึงแต่เราใช้เยอะไงค่ะข้อดีของมันอย่างหนึ่งคือมันเป็นวัสดุที่ออกมาจากโรงงานแล้วก็เอามาติดตั้งประกอบที่นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเร็วแล้วมันก็เนียบให้เราคิดถึงว่าเหมือนเป็นการทำท็อปโตก็ได้ท็อปโตที่โค้งมนแล้วเราก็วางมันเอียงๆซ้อนๆกันมาใช่แล้วคือตรงเนี้ยอยากได้โค้งเพราะว่าเรารู้สึกมันซอฟต์แล้วมันเข้ากับเราที่นี่เงาที่ได้มันจะค่อนข้างซอฟต์กว่าคือเราก็อยากได้ฟิลประมาณนี้เพราะสังเกตเราก็ทำโค้งทุกจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆอย่างเมื่อกี้ตอนที่เราเดินมาตามโถงจาก MRT จะเห็นว่ามันมีลักษณะการพับแบบนี้เหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่ามันสวยมากเลยนะมันกลับมาเป็นแนวตั้งใช่แล้วอันนี้ก็เป็นแนวนอนคนชอบสงสัยทำไมเราใช้สีขาวเทาดำเลยนะเพราะว่าคือด้วยความที่ฮอจัดงานอ่ะเขาจะมีคอนเซ็ปต์ของเขามาอยู่แล้วส่วนใหญ่
ลูกค้าของศูนย์นะก็คือคนที่มาจัดงาน ครับ ไม่ใช่คนเดินงานนะคนเดินงานคือลูกค้าของลูกค้า ทีนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คนที่มาจัดงานเขาก็อยากให้งานเขาเด่นเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำสีเบสิกเบสสีธรรมดาไว้ก่อน เป็นแบ็คกราวด์ให้เขาจะจัดอะไรของเขาก็แล้วแต่แล้วก็ทำหน้าที่เป็นเสมือนเป็นแบบพื้นที่ขาวๆให้เขาอะไรเงี้ยเขาจะจัดอะไรก็แล้วแต่เขาโอเคฮะแล้วก็จากตรงนี้เนี่ยเราเห็นบันไดเลื่อนสีทองนะครับซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเห็นตามแบบหลายโซเชียลมีเดียแล้วแต่ให้พี่ออเล่าถึงการวางตัวคอของบันไดเลื่อนแล้วก็เส้นทางการขึ้นลงหน่อยครับว่ามันมีทั้งหมดกี่คอแบ่งเป็นยังไงครับก็คืออย่างที่บอกเนอะที่นี่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมแล้วมี circulation เป็นตัว L ง่ายๆเนอะ L ท่านี้นะท่านี้เลยเนี่ยอยู่ตรงนี้ใช่ใช่ไอ้ตรงที่เมื่อกี้ MRT คือตรงเนี้ยที่เป็นด้านสั้นด้านสั้นก็จะเป็นชุดบันไดเลื่อนสีเงินครับตอนนี้เราอยู่ตรงหน้าฮอลล์ตรงเนี้ยเราเรียกว่าเป็นด้านยาวเนอะจะเป็นชุดบันไดเลื่อนสีทองค่ะซึ่งมีทั้งหมด3จุดค่ะแต่ว่าจุดที่จะขึ้นไปได้ตั้งแต่ข้างล่างจนถึงชั้น2นะจะมีจุดเดียวคือจุดตรงกลางเท่านั้นใช่โอเคครับ3จุดนี้จะขึ้นไปที่ชั้น G ได้ค่ะอันนี้ก็เป็นการที่ทำให้เราเห็นเข้าใจทางสัญจรง่ายๆนะครับใช่แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามีความสำคัญเวลาเรามาเราจะได้ไม่หลงแล้วก็รู้ว่าเราขึ้นลงยังไงได้ใช่ใช่เพื่อที่จะให้รู้ว่าแบบขึ้นไปแล้วเจออะไรอะไรเงี้ยอยู่ตรงไหนอะไรครับได้ครับจากตัวนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น G กันต่อค่ะได้เราเดินขึ้นบันไดเลื่อนนะครับจากชั้น LG มาที่ชั้น G ซึ่งอันนี้เราขึ้นบันไดเลื่อนซึ่งเป็นคอบันไดเลื่อนตัวกลางใช่ก็จะเป็นตัวที่พี่ออบอกว่ามันสามารถขึ้นไปได้ทุกชั้นเลยถึงชั้น2ใช่ไหมครับทีนี้พอขึ้นมาเนี่ยจะเห็นถึงการตกแต่งภายในที่มันมีความแบบหรูหราขึ้นมานะฮะโมเดิร์นโทนเปลี่ยนเลยใช่ก็ตามฟังก์ชันที่เราให้ฟังคนละฟังก์ชันก็คนละคอนเซ็ปต์คนละแบบแต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกประทับใจแล้วก็หลายๆคนที่ขึ้นมาจะเห็นเลยก็คือการเปิดมุมมองออกไปเห็นเลคนะครับทางนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างที่พี่ออบอกคือเป็นแกนของตัว L ที่เป็นแบบแกนยาวแล้วก็จะเห็นว่าพื้นที่ด้านหน้าก่อนเข้าสู่ฮอลล์เนี่ยมันจะกว้างกว่าด้านสั้นด้วยนะครับใช่ค่ะก็ตรงนี้ก็จะเป็นเมนดรอปออฟถ้ามารถหรือว่ามาแท็กซี่อะไรเงี้ยค่ะก็จอดตรงนี้ได้เพราะเราเป็นทางเข้าหลายประตูเพื่อให้โฟลว์คนออกไปเร็วหน่อยค่ะอย่างหนึ่งคือเราจะได้ประโยชน์จากมุมมองไม่เห็นเลคนะครับซึ่งเดี๋ยวในชั้นอื่นก็จะเห็นว่ามันมีการเจาะช่องเปิดเหมือนกันแสงธรรมชาติเข้ามาแล้วก็เห็นมองด้วยทีนี้ตรงนี้มองไปเนี่ยมันเหมือนเป็นพื้นที่โล่งๆอันนี้คือมันเป็นที่จอดเฮลิคอปเตอร์เหรอใช่ใช่เป็นที่จอดของเก่านะแล้วก็ตอนนี้ก็ทางกทมเขาก็ช่วยดูแลแบบทัชอัพเพ้นสีอะไรเงี้ยเพื่อต้อนรับงานเอเปกก็ฝั่งนี้เนี่ยนอกจากเห็นเลคแล้วก็จะเห็นการจัดพวกแลนด์สเคปต่างๆด้วยนะครับก็มีพื้นที่สีเขียวเพิ่มเติมมาค่ะใช่เพื่อให้เชื่อมไปสู่ทางเลคค่ะทางแลนด์สเคปชมาเนาะค่ะเขาก็จะเลือกต้นไม้ที่มันเตี้ยๆถ้าสังเกตนะคะเพื่อที่จะเปิดมุมมองด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เชื่อมไปยังสวนเบญจกิติได้ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวจากตรงนี้เราเดินมาดูดีเทลงานออกแบบของชั้นนี้กันต่อครับในส่วนของชั้น G เนี่ยก็จะเป็นฮอ1 2 3 4นะครับเอาในเรื่องของ Space ก่อนกันที่พี่ออบอกตั้งแต่ด้านล่างก็คือชั้นนี้เนี่ยความสูงจากพื้นถึงฟ้ามันจะ 5.5 ตรงนี้นะครับแต่ส่วนในฮอคือ13เลยใช่ไหมในฮอเนี่ย13.5เลยก็ในฮอก็จะกินพื้นที่ขึ้นไปถึงชั้น2เป็นหลังคาเลยค่ะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการตกแต่งครับผมขอย้อนไปตั้งแต่ส่วนของบันไดเลื่อนเลยดีกว่าพี่ออมันมีการล้อมกรอบแล้วก็ทำเป็นลักษณะของแพทเทิร์นแล้วก็เล่นกับสีทองเลยจริงๆแล้วมันง่ายเลยเนอะเพื่อให้หาบันไดเลื่อนเจอเนี่ยคือบันไดเลื่อนจะอยู่ในแบบสีทองคล้ายๆข้างล่างภาษาคือแบบให้ตัวดีไซน์เป็นตัวบอกว่าอะไรอยู่ตรงไหนแต่อันเนี้ยก็คือตรงไหนที่เป็นสีทองกล่องทองเนี่ยคือบันไดเลื่อนค่ะง่ายๆเลยแล้วก็เราทำเป็นแพทเทิร์นให้มันมีเหมือนซีทรูได้บ้างถ้าไปดูใกล้ๆแพทเทิร์นมันจะค่อยๆไล่เนอะข้างล่างทึบตรงกลางโป่งแล้วก็ซ้ายทึบกลางโป่งคือมันไล่เป็นรูปเนี้ยถ้าดูดีๆค่ะมันจะเหมือนให้มองทะลุได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ยังเห็นเป็นเหมือนแมสอยู่เพื่อให้อยู่ข้างในก็ยังมองออกมองเห็นมองเข้ามองทะลุอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ผมเองยังไม่ทันสังเกตเลยนะฮะ คือ ตอนแรกที่ดูอ่ะแอบเห็นว่ามันมีไซส์ที่มันเล็กใหญ่ไม่เหมือนกันค่ะมันไล่แต่ไม่ได้รู้ว่าดีมันไล่ใช่ไหมฮะเหมือนเป็นเกรเดียนที่ค่อยๆจากทึบค่อยๆช่องกว้างขึ้นด้วยหรือเปล่าฮะใช่คือถ้าไปดูใกล้ๆลายแพทเทิร์นลายเบสก็คือลายประจำยาวแล้วค่อยๆเอามาต่อกันเชื่อมแล้วก็ไล่ให้มันทึบโป่งไม่เท่ากันนะแล้วสีทองนี่ก็เป็นตัวผนังตรงนี้ก็คือเป็นการปิดทองคำเปลวช่างมาปิดที่นี่งานมือแล้วก็ส่วนตัวบันไดเลื่อนเนี่ยเราใช้สแตนเลสสีทองใช้รุ่นทึบด้วยอยากได้รุ่นทึบบันไดเลื่อนอยากให้เป็นแมสเป็นแมสขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเห็นชัดๆคือบันไดเลื่อนมันเป็นที่ที่คนต้องผ่านอยู่แล้วไงแล้วก็เลยคิดว่าที่เนี่ย circulation สำคัญคือเหมือนถ้าเขาจะจัดบูธอ่ะเขาอาจจะบังอะไรเราไปบ้างแต่ก็จะไม่มีใครมาบังบันไดเลื่อนเราไม่มีใครทำอะไรบันไดเลื่อนนี้ได้ใช่ทำเป็นกล่องแมสชัดเจนขึ้นมาเลยใช่มันก็เหมือนคนมาแล้วก็จำได้ครับซึ่งจริงๆก็มีผลอย่างที่พี่อว่าจริงๆเวลาวันที่มันมีการจัดงานมีคนเดินกันพลุกพล่านแล้วเนี่ยมันจำเป็นที่ยังต้องเด่นอยู่นะครับใช่ค่ะมันเหมือนกระดูกสันหลังของสูตรเนื้อบันไดเลื่อนเนี่ย circulation แนวตั้งด้วยแนวนอนก็สำคัญแนวตั้งก็สำคัญเมื่อกี้ที่เราพูดถึงการที่เอาทองคำเปลวมาปิดเนี่ยครับก็คือเหมือนเวลาเราไปไหว้พระอะไรอย่างนี้แหละอย่างนั้นเลยแต่พอเข้าไปดูใกล้ๆจริงๆมันดูไม่ได้จะลอกง่ายเพราะจริงๆมันมีการเคลือบอะไรไว้ใช่ไหมฮะเคลือบแต่เข้าไปสังเกตรอบๆนี่เราติดคล้ายๆโมเสกสีทองรอบครับไอ้โมเสกสีทองนั้นเป็นสเปคเดียวกับที่ใช้ตามวัดเลยเหรอครับใช่โอ้ก็รวมหลายวัสดุสีทองเข้าด้วยกันโอเคครับทีนี้เมื่อกี้พี่พูดถึงคำว่าลายประจำยามจริงๆเราลืมบอกไปนิดนึงว่าโดยการดีไซน์ทั้งหมดในสูตรนี้เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากลายประจำยามเลยใช่แต่มีการบิดไปใช้ในเอลิเมนต์ต่างๆใช่ไหมครับใช่ก็คือเหมือนเพื่อให้เป็นภาพรวมของสูตรถึงแม้เราจะทำคอนเซปต์แต่ละฟลอร์ไม่เหมือนกันดีไซน์ไม่เหมือนเนี่ยแต่มันก็จะมีลิงก์บางอย่างเข้าด้วยกันก็คือเป็นแพทเทิร์นกลางที่เราใช้ซ่อนอยู่ในหลายๆดีเทลทำไมถึงต้องเลือกเป็นลายประจำยามพี่อออย่างบางคนอาจจะคุ้นเคยกับสมมติผมคิดไปโลกุตระอะไรแบบนี้ใช่ไหมที่เป็นโลโก้ของศูนย์อะไรเงี้ยครับแล้วการได้มาซึ่งลายประจำยามมันมีการแบบตกผลึกหรือคิดมายังไงไหมครับก็คิดว่าจะหาอะไรที่มันดูไทยแล้วก็ดูง่ายที่สุดลดแม่ลายเบสเลยอันนี้คือเบสของหลายๆลายไทยใช่แล้วเรารู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นเหมือนมุมโค้งเส้นโค้งแล้วพอยต์ขึ้นอย่างเงี้ยมันดูไทยรู้สึกว่าอันเนี้ยไทยครับไม่ต้องถึงขั้นเป็นกนกหรือเป็นอะไรที่แบบใช่แต่กนกก็จะมีเส้นโค้งและพอยต์นะถ้าไปดูซูมเข้าไปในลายอะไรเงี้ยมันจะอยู่ในหลายๆแบบแพทเทิร์นไทยครับเป็นหน่วยย่อยหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่เหมือนค่อยๆซูมเข้าไปหาตรงจุดที่แบบน้อยที่สุดอะไรเงี้ยอันนี้คิดว่าใช่ก็เลยเอามาใช้เดี๋ยวอาจจะมีคนมาตามเก็บยูนิตของประจำยามนี้ในทุกๆส่วนอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอมาถึงชั้นนี้ครับเมื่อกี้เรามีการเกิดแล้วว่ามูดแอนด์โทนจะดูหรูหรามากยิ่งขึ้นจริงๆแล้วคอนเซปต์เป็นอะไรครับจากชั้นล่างเป็นแคชชวลไทยใช่ไหมครับพอขึ้นมาชั้นจีชั้นนี้เป็นฟอร์มอลไทยค่ะชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นหลักที่เหมือนคนจัดงานก็จะมาเยอะด้วยเหมือนกันอีกชั้นหนึ่งนอกจากชั้นข้างล่างแล้วแต่อาจจะจัดงานที่เป็นทางการขึ้นดูเหมือนมีความจริงจังมีความบิสเนสขึ้นอะไรเงี้ยเลือกจัดงานที่แพงขึ้นพูดง่ายๆค่ะแล้วก็วัสดุที่ใช้ก็จะต่างไปอันนี้เราปูพรมข้างล่างปูกระเบื้องก็จะให้คนความรู้สึกแล้วค่ะแล้วก็ผนังตรงนี้เป็นหินข้างล่างเป็นลามิเนตก็คือจะคนละแบบก็ชั้นนี้ก็จะเน้นความเรียบง่ายหรูหราแล้วก็ความนิ่งมากกว่าอะไรเงี้ยเพื่อให้เหมาะในการจัดงานไม่เหมือนกันแต่ละประเภทไม่ได้บอกว่าอันไหนดีกว่ากันเพียงแต่ว่ามันเหมาะกับฟังก์ชันตรงนั้นคือที่นี่มันมีเหมือนฮอลให้เลือกหลายๆแบบแต่ทีนี้ในความเป็นฟอร์มอลไทยครับอย่างข้างล่างพี่บอกว่าพี่ดึงเอาลักษณะของผ้าขาวม้ามาถ่ายทอดความเป็นแคชชวลใช่ไหมครับพอเป็นฟอร์มอลแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องเห็นจากผนังเนี่ยมันมีกลิ่นอายของความเป็นผนังผมไม่แน่ใจวัดวารามอะไรแบบนี้หรือเปล่าหรือว่ามันมีเครื่องแต่งกายอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับชุดที่เรานึกถึงก็จะเป็นชุดจงกระเบนแล้วก็เสื้อจิตรลดาประมาณนี้ค่ะชุดแบบไ
ทางการแบบงานกลางวันอะไรเงี้ยค่ะแบบเรียบร้อยนิดนึงสง่าอะไรเงี้ยค่ะเส้นก็จะใช้เส้นน้อยๆเส้นนอนนิ่งๆอะไรเงี้ยครับส่วนตัวผนังเองที่พี่บอกว่าเป็นหินเนี่ยจะเห็นว่ามันก็มีดีเทลในส่วนของการที่มันโค้งเข้านะครับแล้วก็มีลักษณะของซิกแซกอะไรแบบนี้ขึ้นมารวมถึงไลติ้งด้วยในแง่ของการก่อสร้างกับการเลือกวัสดุครับทำไมถึงเลือกเป็นลักษณะหินโทนสีแบบนี้คืออยากให้มันมีความอย่างคล้ายๆข้างล่างอ่ะเหมือนเป็นความกลางๆของการจัดงานอีกครับแล้วก็เลือกสีที่มันเป็นสีที่ไม่ได้ฉูดฉาดมากเป็นสีของวัสดุอะไรเงี้ยแล้วก็หินเนี่ยมันให้ความรู้สึกหนักแน่นแล้วก็ดูแพงด้วยอะไรเงี้ยค่ะส่วนดีเทลที่เราใช้ก็คล้ายๆวัสดุ dry process เหมือนข้างล่างเราเลือกหินทราเวอร์ทีนแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะแผ่นใหญ่แล้วค่อยๆไล่แผ่นเล็กขึ้นข้างบนข้อดีคือมันคัดหินได้แล้วก็แบบถูกลงด้วยอะไรเงี้ยพอเราเอาหินมาทำเป็นโค้งอ่ะมันก็ให้ความรู้สึกมันดูนุ่มขึ้นอะไรเงี้ยครับจริงๆผมชอบทั้งในส่วนของการที่ทำหินโค้งแล้วก็ส่วนของที่พี่อบอกว่าช่วงฐานอ่ะจะเป็นแผ่นใหญ่หน่อยแล้วค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับแล้วก็มีการซ่อนไฟก็ทำให้เห็นลวดลายเห็นมิติที่ชัดเจนขึ้นด้วยอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกเลยคือผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นฐานของสิ่งปลูกสร้างที่หายเข้าไปในผนังนะแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรบางอย่างต่อขึ้นไปชั้นบนอะไรเป็นเบสใช่แบบข้างบนแล้วจริงๆแล้วมันก็มันคล้ายๆข้างล่างมันจะจำง่ายๆว่าถ้าเห็นผนังหินตรงนี้รู้แล้วทางเข้าฮอลล์เหมือนข้างล่างผนังขาวเลยนะก็ทางเข้าฮอลล์อะไรเงี้ยมันจะเป็นเหมือนแมสตั้งไว้อย่างที่บอกว่าเหมือนเป็นฐานครับแล้วก็พูดถึงฝ้าเพดานนิดนึงครับก็จะมีการเล่นในเรื่องเป็นเคอร์ฟเดียวกันเป็นโค้งแล้วก็เป็นพอยต์เหมือนกันครับค่ะแล้วก็มีสีทองเป็นเส้นถ้ามองจากฝั่งนั้นจะเห็นว่ามันเป็นเส้นนอนยาวมากยาว200 เมตรเลยอ่ะครับยาวไปเรื่อยๆก็จะแล้วก็เจอผนังที่เป็นเส้นนอนแล้วก็พื้นก็เป็นเส้นนอนก็คือแล้วพื้นเราก็พยายามเลือกสีให้มันเหมือนผนังสีมันก็จะกลืนกับผนังค่ะแล้วก็เสาเนี่ยเป็นหกเหลี่ยมเปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะผู้รับเหมาถามว่าเป็นกลมได้ไหมอะไรเราไม่ได้อันนี้คือที่ขอเป็นเพราะว่าอิเลเมนต์มันไม่เยอะนะที่นี่มันน้อยแต่ทุกอันมันสำคัญอ่ะคือถ้าเป็นกลมก็อีกลุคนึงเลยนะมันไม่ไทยอ่ะรู้สึกว่ามันไม่ไทยจริงๆอันนี้เห็นด้วยทีนี้ในส่วนของฝั่งนี้เนี่ยมันก็จะเป็นฝั่งแกนยาวของตัว L นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งเล็กตรงนี้จะเป็นลักษณะของทางเข้าฮอ1 2 3 4แต่ทีนี้พอถ้าเกิดว่าเราพูดถึงอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นแกนสั้นทางเข้าถนนรัชดาภิเษกเนี่ยนะครับตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรียกว่าเป็นเมนเอนทรานซ์ทางเข้าหลักแบบของ VIP เลยใช่ใช่ตรงนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเวลาเราเข้ามาก็คือจะมีเขียนคำว่าศูนย์ประชุมท่าสิริกิติ์แล้วก็มีประตูลายรถน้ำซึ่งเป็นของเดิมด้วยของเดิมค่ะของเดิมจากศูนย์เดิมยกมาด้วยครับซึ่งตรงนั้นเองอ่ะเราจะเห็นว่าไม่ได้เป็นการใช้สีทองแต่เป็นใช้สีทองแดงแล้วใช่ใช่ให้พี่ออเล่าถึงตรงนั้นนิดนึงว่าทำไมมีดรอปออฟ2จุดแล้วสีแตกต่างกันแล้วอันไหนเป็นเมนกันแน่อันนี้เมนหรืออันนั้นเมนมากกว่าอะไรแบบนี้ก็คืออย่างที่บอกเลยเรามีจุดบันไดเลื่อนเงินครับจุดบันไดเลื่อนทองตรงกลางที่เป็นสเปซจิปเปอร์สเปซเนี่ยก็จะเป็นสีทองแดงสีแบบสีหน้าเงินทองหน้าใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยมองเห็นจากถนนรัชดาเห็นเป็นเหมือนเป็นแบบหน้าตึกอ่ะหน้าตึกเลยหน้าตาของตึกก็คือจะเห็นจากด้านนั้นครับแล้วก็จะมีโลกุตระก็จะเน้นแกนถ้ามองจากด้านหน้าตึกจะเห็นว่ามันเป็นแกนแบบส่งมาสองข้างก็จะนิ่งๆหน่อยแล้วก็แบ็กสีทองแดงกับประตูลายรถน้ำก็จะเป็นแบ็กอีกทีให้โลกุตระข้างหน้าอันนี้ก็จะเป็นทางการมากๆเลยนะคะจริงๆต้องบอกว่าทางนั้นมันเป็นทางเข้าแบบ VIP อาจจะไม่ได้มีเกิดการสัญจรมากสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับทางนี้อาจจะเยอะกว่าใช่เพราะว่าทางนี้มันได้ยาวอ่ะมันโฟลว์คนมันไปเร็วกว่าครับทางนั้นถ้าเป็นทางสั้นถ้ามาก็แบบรถอาจจะสตาร์ทนิดนึงค่ะอันนี้มันก็ปล่อยรถออกง่ายกว่าครับโอเคครับจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้น1กันต่อครับค่ะตอนนี้เราก็มาถึงชั้น1แล้วนะครับพี่ออและนี่ก็คือบันไดนพนภานะครับ ซึ่งจริงๆไม่ใช่ชื่อนี้ไม่ใช่ชื่อนี้ไม่ใช่ชื่อนี้โอเคเดี๋ยวเราลงไปคุยกันด้านล่างครับพี่
ตอนเดินลงมานี่ก็รู้สึกว่าแหมมีไดอะล็อกที่เหมือนกับว่าเราดูจากละครใช่ไหมครับอยากจะพูด พี่ปอแต่เดี๋ยวพี่ปอจะงงว่าอะไรคือต้องบอกว่าในโซเชียลเนี่ยมีคนถ่ายภาพนี้แล้วก็เอาไปลิงก์กับละครเป็นฉากในละครอะไรอย่างเงี้ย ใช่มีคนส่งมาเยอะเลย คือพี่ปอก็ยังงงเลยฉันไม่ได้ตั้งชื่อนี้นะจริงๆมันมีชื่อแล้วครับบันไดนี้ตอนนี้เขาตั้งชื่อว่าอะไรไม่แน่ใจอ่ะเราเรียกว่าเป็นบันไดของ Plenary Hall แล้วกันถ้าตามที่อยู่ของเขาจริงๆใช่ไหมฮะใช่เป็น P function ของ Plenary Hall ครับคือพอเมื่อกี้เราขึ้นบันไดเลื่อนจากชั้น G ขึ้นมาชั้น1เนี่ยฝั่งที่เป็นเล็กก็จะเป็นส่วนของ Plenary Hall ค่ะใช่ก็คือจริงๆลงมาขึ้นลงมาจากชั้น2มาชั้น1นั่นคือชั้น2นั่นคือชั้น2อย่าง Plenary Hall ก็จะเป็น double space มีพื้นที่ชั้น1ชั้น2ถ้าเราพูดถึงไอ้ตัว L เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ตรงมุมเลยตรงมุมตรงนี้ที่เห็นวิวสวนด้วยเล็กด้วยค่ะมันมองไปด้านเอียงๆนี้ไปได้ด้วยก็จะเห็นเป็นเหมือนผืนป่าจริงๆต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งมุมที่ก็ได้วิวของเลคแล้วก็สวนแบบสวยงามมากๆเลยนะครับเต็มอันนี้ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เหมือนหรูหราที่สุดค่ะเหมือนจัดงานกลางคืนได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็สมมติว่ามีงานแต่งงานก็ได้งานเลี้ยงอะไรต่างๆใช่นี่งานแต่งแล้วแบบบ่าวสาวเดินลงมาเจอกันตรงกลางออกข้างแล้วตรงนี้แล้วไม่ต้องเป็นพรมแดงเข้างานฟืบเข้ามาแบบใช่อันนี้ตอนขายนี่ขายอย่างนั้นนะขายอย่างนั้นใช่ตอนที่พรีเซนต์ลูกค้าเลยบันไดเนี่ยอยากได้เพราะว่ามันจะเป็น circulation แนวตั้งครับแล้วมันจะมีเจสเจอร์ของการเดินลงมารู้สึกว่าชอบของการมี movement เวลาจัดงานมันก็จัดได้หลายอย่างเลยค่ะก็คือบันไดทรงนี้มันประหยัดที่เพราะว่าเราอยากให้แบบพื้นที่จัดงานค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยมันก็เลยออกเป็นทรงที่เป็นแนบไปกับผนังอะไรเงี้ยด้วยความสูงหรืออะไรเงี้ยทรงนี้มันลงแล้วมันพอดีอะไรเงี้ยครับแต่ก็ดูแกรนด์แล้วก็ดูใช้คำว่ามันเหมือนสร้างซีนให้กับอีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นด้วยก็ได้ครับก็คิดว่าถ้าสมมติมีแฟชั่นโชว์หรือว่ามีงานอีเวนต์เปิดตัวอะไรเงี้ยก็คิดว่าอาจจะได้ใช้ครับตอนแรกตรงนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นชั้นเรียบๆอะค่ะแล้วมีห้องประชุมตรงนี้ข้างบนแล้วขอแบบแก้สเปซใหม่ขอแบบเป็นแบบดับเบิลแล้วก็ขอเป็นบันไดแล้วก็ตรงนี้ก็จะได้เป็นเหมือนสะพานตรงกลางมองทะลุไปได้ก็เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นเหมือน pre function ก่อนเข้าไปใน Plenary Hall ใน Plenary เองก็แบ่งเป็น3อันนะ1 2 3คือแยกขายได้สามารถจะกั้นใช่แต่ว่าถ้าเปิดทั้งหมดก็เข้าทางนี้ได้หรือว่าถ้าแยกขายก็คือเข้าทางนู้นเป็น pre function ก็จะเข้าห้องทางข้างๆแทนใช่ ครับก็จะมีการดีไซน์ส่วนของประตูทางเข้าของ partition ที่แบ่งกั้นอะไรไว้หมดแล้วใช่ค่ะใช่ครับทีนี้ในส่วน pre function เองเนี่ยมันจะมีตัวช้างลูกโลกด้วยซึ่งนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งงานของเดิมครับตัวช้างกับลูกโลกเนี่ยเอามาจากที่เดิมแต่ว่าเสาเนี่ยเราทำให้ใหม่แล้วก็ยกความสูงให้สูงขึ้นเพราะว่ากับสเปซใหม่มันสูงกว่าให้มันเข้ากับสเปซแล้วเปลี่ยนสีอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่มดาวบริวารข้างบนนั้นเราก็เพิ่มให้แต่ว่าเราปรึกษาศิลปินแล้วนะคะว่าแบบโอเคไหมอะไรศิลปินโอเคครับในส่วนของตัว Plenary Hall ตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามีการใช้เป็นแบบโทนสีเงินด้วยรวมถึงภายในฮอลล์เองเนี่ยบริเวณพื้นก็มีแพทเทิร์นด้วยการดีไซน์ภายในนี่เป็นยังไงบ้างครับพี่ก็อย่างที่บอกมันเป็นคิดว่าเป็นฮอลล์ที่เหมือนจัดงานแพงที่สุดหรูหราที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับดีเทลค่อนข้างเยอะชุดที่เรานึกถึงในการออกแบบเนี่ยก็จะเป็นชุดไทยจักรีเหมือนเป็นชุดงานกลางคืนแบบที่มีรายละเอียดของการปักผ้าเยอะๆครับแต่ว่ามองรวมๆแล้วไกลๆถอยเขาลายมันเล็กมากลายปักพวกเนี้ยมองไกลๆแล้วมันจะเป็นดูแบบวิบวับแบบวิบวับแบบโมเดิร์นคิดว่าแล้วพอเข้าซูมเข้าใกล้ๆอ๋อนี่มันเป็นลายไทยลายปักผ้ามันเป็นงานฝีมือละเอียดก็จะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับมันแปลกเหมือนกันนะตอนที่ทำห้องเนี้ยคือเหมือนกับว่าถ้าเรามองของชิ้นเดียวจะรู้สึกว่าลายมันเยอะแต่พอเราอัดลายเข้าไปทั้งหมดเนี่ยกลับดูไม่เยอะเหมือนมันเป็นเบสที่แบบเป็นเบสใช่เลยใช่โอเคครับในชั้นหนึ่งเนี่ยนอกจากฝั่งเล็กที่จะมี Plenary Hall แล้วอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นทางฝั่งรัชดาเรียกอย่างนี้นะครับ
เป็นแกนตัว L ด้านสั้นเนี่ยก็จะมีอีก1ฮอลล์เหมือนกันเป็นบอลรูมใช่ไหมครับใช่ค่ะใช่มีฮอลล์นึงก็คนละมูดเลยจะได้เลือกได้อยากจัดแบบไหนโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้พี่ออพาไปดูฮอลล์นั้นครับได้ครับเราเดินจาก Plenary Hall นะครับซึ่งอยู่ฝั่งเลคเลยอันนี้เหมือนเราเดินมาอีกใช่มาตรงนี้แล้วอีกฝั่งนึงเลยใช่ค่ะอีกมุมสุดเลยนะฮะอีกมุมนึงครับก็จะมาเจอกับส่วนของบอลลูมซึ่งเมื่อกี้ระหว่างทางที่เดินมาเนี่ยจะเห็นว่าชั้น1เนี่ยมันจะมีห้องประชุมเต็มเลยนะครับพี่อ๋อห้องประชุมที่นี่จะมีทั้งหมด50ห้องที่เห็นห้องถังไม้เมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยคือห้องประชุม50ห้องเลยนะค่ะแล้วก็ห้องกระจกที่ติดวิวสวนเลค50ห้องอยู่ในชั้น1ชั้น2ข้างบนก็จะเป็นแนวแบบ business กว่าก็คอนเซ็ปต์ก็จะเป็นโมเดิร์นไทยก็จะให้ลุคแบบกลางๆมากกว่าไม่ได้แบบไทยจ๋านะภาษาบ้านๆไทยจ๋าก็จะเป็นแบบโมเดิร์นขึ้นเลยครับแล้วก็เราเดินผ่านมาก็จะมีเจอส่วนของตรงกลางที่เป็นสีทองแดงด้วยนะครับก็จะเห็นว่ามันเป็น triple space ขึ้นไปเลยถึงชั้น1ชั้น2นี้ใช่ก็ตรงนั้นเราก็จะมีที่นั่งก็จะเป็นเล้าและตรงช่องนี่ก็เป็นคอริดอร์เดินได้รอบครับส่วนเล้าที่เราเห็นที่เป็นลักษณะฟิลเหมือนแบบคือผมมองตอนแรกคิดว่าเป็นเหมือนร้านกาแฟจริงๆคือเป็นเล้าสำหรับคนที่มาเช่าห้องประชุมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับใช่ก็คือเป็นเบรกเอาท์ที่ตั้งถาวรแต่ก่อนเบรกเอาท์เราต้องยืนเอาเคยไปประชุมป่ะก็เคยก็จะมีเบรกแล้วจะมีขนมออกมาแล้วเราก็ยืนจริงๆอันนี้ที่นี่ก็ทำเป็นฟิกซ์ไว้ด้วยนอกจากจะมีอันยืนแล้วก็มีอันนั่งด้วยก็เผื่อนั่งทำงานได้อะไรเงี้ยซึ่งสวยงามเลยก็คล้ายๆแบบเล้าสนามบินครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าคนทั่วไปมานั่งไม่ได้ใช่ไหมครับคือจริงๆแล้วเขาคงไม่ได้ตั้งใจให้คนทั่วไปมานั่งเพราะบางทีคนที่เขาจ่ายเงินเพื่อเช่าเขาก็สมควรจะได้เซอร์วิสตรงนี้ไปใช่ก็คือเป็นของชั้น1ชั้น2สำหรับห้องประชุมครับทีนี้พอมาถึงโซนตรงนี้นะครับเรียกว่าเป็นแบบโซนฝั่งที่เป็นสีเงินแล้วกันก็มาเจอบอลลูมนี้แล้วก็เห็นการตกแต่งตั้งแต่แบบลวดลายแพทเทิร์นของพรมนะครับฝ้าผนังอะไรแบบนี้ให้พี่ออเล่าถึงคอนเซปต์ของโซนนี้หน่อยครับโซนนี้ก็จะแบบแยกออกมาอีกคอนเซปต์นึงอันนี้จะเป็นคอนเซปต์ผ้าชาวเขาอ๋อครับเป็นเหมือนลายเลขาคณิตนะคะที่ลดทอนมาจากธรรมชาติแล้วก็เอาอันนั้นมาแล้วก็เอามาทำแพทเทิร์นใหม่ของเราเองขึ้นมาให้มันดูคลับคล้ายคลับคลาก็ไม่เหมือนจะทีเดียวก็ทำเป็นแพทเทิร์นขึ้นมามันก็จะดูเหมือนลายเลขาคณิตนิดนึงแล้วก็ถ้าเข้าไปดูในหอก็มันจะเป็นคล้ายๆเม็ดเปลือกลูกเดือยเม็ดลูกเดือยเปลือกมันที่ชาวเขาชอบเอามาปักบนเสื้อนึกออกไหมเป็นแพทเทิร์นแล้วก็ทำแพทเทิร์นข้างในด้วยเป็นแพทเทิร์นเยอะๆเวลาเขาต่อผ้าเขาจะต่อผ้าเป็นแพทเทิร์นนอนเรียงลงมาแล้วก็แบบค่อยๆแกะออกมาแล้วก็ทำให้มันได้ฟิลมานั้นครับก็จะเห็นว่ามันก็เกิดแพทเทิร์นที่น่าสนใจแล้วก็คือจะมองว่าเป็นโมเดิร์นเลยก็ได้สนุกสนานเลยก็ได้เพราะมันก็มีเชฟกลมๆเชฟรีๆอะไรแบบนี้นะครับมันเป็นเหมือนแบบเป็นโมเดิร์นที่มีรายละเอียดอย่างแบบสีเงินชาวเขาก็จะมีพวกเครื่องเงินอะไรเงี้ยที่ใช้บ่อยแล้วเราว่ามันดูสวยดีอะไรเงี้ยเราก็อยากทำฟิลประมาณเครื่องเงินบ้างแล้วก็เลยทำทั้งหมดตรงเนี้ยคือฟังก์ชันเป็นสีเงินซึ่งอันนี้ใช้วิธีการเดียวกันกับการแปะสีทองเหมือนกันใช่แต่เป็นการแปะเงินแผ่นเงินอันนี้เป็นเงินวิทยาศาสตร์ผสมนะเป็นผสมไม่ได้เงินแท้ 100% มันจะแพงมากแล้วก็แปะมือเหมือนเดิมแปะมือให้ช่างมาทำที่หน้างานเป็นรูปนี้นี่คือแบบว่าฟ้าเฟอร์อะไรขึ้นไปสูงๆนี่คือก็แปะกันใช่ปีนนั่งร้านขึ้นมาแปะเป็นงานฝีมือโอ้โหฝีมือจริงๆเลยเป็นฟิวเจอริสติกแบบงานฝีมือแฮนด์เมดแล้วฝ้าเองก็ไม่ได้เรียบๆด้วยนะพี่มีลงมาเฉียงขึ้นไปมีหลืบเข้าไปซ่อนไฟอะไรอย่างนี้ด้วยเบสนี่ก็จะเป็นโค้งนิดนึงเพราะว่าเวลาที่สีเงินอ่ะมันเข้าโค้งแล้วมันจะจับแสงสวยดีแล้วก็เลยอยากให้มันให้ความรู้สึกนั้นนะครับแต่ก็ต้องนับถือช่างทีมช่างมากๆเลยนะครับไทโอบายาชิเพราะว่าแบบเนี้ยว่ะซึ่งบอลลูมตรงนี้เนี่ยก็จะรองรับการจัดงานที่แตกต่างจาก Plenary Hall หรือข้างล่างไหมครับพี่แตกต่างอันนี้มันจะเล็กกว่าแล้วก็เก็บเสียงดีเหมือนกันคืออย่าง Plenary นี่ก็จะเก็บเสียงดีมากอันนี้ก็ดีด้วยแล้วอันนี้ปูพรมข้างในอันนี้จะไม่ได้วิวเหมือนวิวเล็กหรืออะไรเงี้ยฮอลส่วนใหญ่ก็จะเน้นจัดด้านในมันจะได้แนวยาวนะ
อันเนี้ยมัลติมีเดียกำลังดีจะเน้นแบบงานที่มีจอแบบจอใหญ่ๆงานเปิดตัวแบบมือถืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเหมาะที่อะไรที่ดูทันสมัยหน่อยครับแล้วก็ในแต่ละฮอลล์เองก็จะมีลิฟต์มีบันไดที่จริงๆอย่างที่เราพูดมาตลอดขึ้นตรงเพื่อให้ access เข้าได้ง่ายใช่หลังจากที่เราก็เดินดูมาเกือบครบแล้วนะครับก็สุดท้ายผมก็เลือกให้มาปิดจบที่บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับซึ่งก็เป็นเรียกว่าเป็น main entrance สำหรับ VIP เลยแล้วก็เป็นจุดที่เราจะเห็นการใช้สีทองแดงที่พี่ออเล่าให้ฟังไปนะครับคือตรงนี้มันจะสามารถมองมาจากข้างบนได้ด้วยข้างบนก็คือจะเป็นคอริดอร์รอบแล้วฝ้านี่เราก็ทำเป็นเหมือนให้มันสะท้อนขึ้นไปอีกให้มันดูสูงขึ้นไปอีกครับแล้วตรงนี้เราจะนำประตูลายรถน้ำเก่าจากที่เดิมไว้ที่นี่แล้วรวมทั้งมือจับพญานาคด้วยก็จะเป็นสีทองอันนี้ของเก่าทีนี้พอได้เห็นงานออกแบบจนครบแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่อยากถามพี่ออคือจริงๆพี่ออเนี่ยก็คือทำบริษัทที่ชื่อว่า Onion จริงๆใครที่เคยไปศาลาในหลายๆโลเคชันนะครับหรือว่าบ้านป้อมเพชรเองเชื่อว่ามีในหลายๆสื่อที่ได้นำเสนอไปนะครับจริงๆพี่ออบอกว่าทำงานในสเกลเล็กคือเป็นแบบบูติคโฮเทลมาก่อนเนี่ยพอต้องมาทำสเกลใหญ่เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับใช่มีความท้าทายยังไงบ้างไหมครับแล้วก็มีอะไรที่พี่ออรู้สึกว่าแบบมันได้เรียนรู้ในเรื่องของกระบวนการออกแบบครับมันไม่เหมือนกันเลยมันเป็นของคนละแบบเหมือนต้องเรียนรู้ใหม่ครับเพราะว่าด้วยสเกลข้อแรกเลยคือสเกลมันไม่เหมือนกันครับแล้วงานนี้มันเป็นงานพับบิกแบบพับบิกมากมันก็ไม่เหมือนครับพอเรารู้ว่าเราไม่เหมือนแล้วก็ต้องหาวิธีการทำแล้วล่ะก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าไม่เหมือนแล้วเราก็หาวิธีการทำว่าเราจะทำยังไงให้ได้อย่างที่เราต้องการครับอย่างเวลาดูงานเก่าๆของพี่ออเนี่ยจะเห็นลักษณะของการเอาวัสดุมาจัดเรียงให้เป็นแพทเทิร์นที่น่าสนใจนะครับอย่างผมยกอย่างบ้านป้อมเพชรเลยก็ได้เงี้ยแล้วก็เห็นว่าการที่แบบพี่ออใส่ใจกับดีเทลอ่ะมันก็ยังตามมาถึงงานนี้อยู่ใช่มันก็เป็นแบบมันเป็นลายเซ็นมั้งชอบทำแต่จริงๆแล้วอ่ะส่วนตัวเนี่ยจบสถาปัตย์เป็นสถาปัตย์ภายในงานนี้จริงๆเป็นงานที่ตรงสายที่สุดแล้วนะตั้งแต่แบบทำมาคืองานสเกลใหญ่และงานทำสเปซก็งานพับบิกด้วยอะไรเงี้ยคิดว่าอันนี้ก็ตรงสายสุดแล้วก็แบบอันอย่างโรงแรมเนี่ยมันจะเป็นงานการแบบทำเล็กๆอ่ะแล้วทำร่วมกันกับพอมีพาร์ทเนอร์นะคุณป้อก็ทำด้วยกันทำทั้งเตะทั้งอินทีเรียทำไปพร้อมๆกันแต่งานนี้คือเราเหมือนเราได้กรอบมาจากทางอาร์คิเต็กดี103แล้วเราต้องมาแบบมาเคลียร์ข้างในว่าเราจะเอายังไงอะไรเงี้ยอันนี้ก็เลยคิดว่าอันนี้มันเป็นงานสเกลใหญ่ที่น่าจะตรงสายสุดแล้วสถาปัตย์ภายในอ่ะครับคำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะถามคือเรื่องของความเป็นไทยครับพี่ออบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเกิดจากลายประจำยามแล้วมันก็ถูกแทรกไปอยู่ในเอลิเมนต์ต่างๆคือผมมาที่เนี่ยสิ่งนี้ที่ผมรู้สึกเลยผมรู้สึกว่าที่เนี่ยมันสามารถถ่ายทอดความเป็นไทยได้แบบลงตัวแบบไม่มากไม่น้อยเกินไปแล้วก็รู้สึกว่ามีรสนิยมด้วยนะพี่ทีนี้ผมรู้สึกว่าไอ้คำถามเนี่ยเป็นคำถามที่มันถูกพูดถึงในวงกว้างเหมือนกันไม่ว่าเราจะพูดถึงงานสถาปัตยกรรมในไทยสมมติสุวรรณภูมิหรือเวลาเรามีงานเอ็กซ์โปต่างๆบูธของประเทศไทยหรือแบบคนนางงามที่แต่งชุดไทยเงี้ยมาจากประเทศไทยนะอะไรเงี้ยความเป็นไทยในมุมของพี่ออมีกระบวนการคิดยังไงเพื่อให้ถ่ายทอดออกมาแล้วมันผมรู้สึกว่าลงตัวฮะเผื่อน้องๆหรือใครก็ตามแต่ที่เขารู้สึกว่าอยากจะถ่ายทอดความเป็นไทยแบบเนี้ยมันมีวิธีการบ้างไหมก่อนอื่นเลยคือมันเหมือนกับว่าด้วยความที่มันเป็นศูนย์ประชุมเนาะที่เนี่ยการเป็นไทยของที่นี่มันก็เลยเป็นไทยแบบที่มันจะต้องเข้าใจง่ายคิดว่าต้องเข้าใจง่ายแล้วเหมือนต่างชาติต้องเข้าใจด้วยอ่ะครับค่ะแล้วก็การจัดงานประชุมอ่ะอย่างที่บอกไปคือพระเอกของงานไม่ใช่สถานที่อย่างเดียวจริงๆพระเอกของงานคืองานนั้นๆในการจัดอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะเราจะต้องมีความพอดีอ่ะคือไม่ได้บอกว่างานอื่นนะเขาจะต้องทำไทยเท่าไหร่น้ำหนักของการให้ไทยควรจะเป็นเท่าไหร่แต่ด้วยความที่นี่ฟังก์ชันมันเป็นแบบนี้ไทป์ของโปรเจกต์มันเป็นแบบนี้การที่เราใส่ไทยเท่านี้เราเลยคิดว่ามันน่าจะเหมาะสมกับศูนย์ประชุมมันก็เลยออกมาประมาณนี้ครับ
คือสมมุติถ้าเป็นโรงแรมที่จำเป็นต้องถ่ายทอดความเป็นไทยมากกว่านี้ก็ทำได้เหมือนกันใช่คือมันขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ที่คิดว่ามันเกี่ยวกับว่าเราอยากให้มันไปทางไหนและจุดประสงค์ของมันคืออะไรต้องการจะสื่อสารอะไรแต่อันนี้คือเราต้องการจะสื่อสารที่นี่ในแบบนี้เราก็เลยลดทอนให้มากที่สุดอย่างผนังหินที่เห็นเนี่ยมีคนมาถามว่าเอาเรฟเฟอเรนซ์มาจากวัดไหนหรือมาจากที่ไหนไม่มีก็คือเส้นที่เห็นก็คือวาดขึ้นมาเองจากความรู้สึกที่ว่าอันเนี้ยไทยไม่ได้มีเหมือนมาจากเรฟเฟอเรนซ์ว่ามาจากวัดหรือว่ามาจากโบสถ์ที่ไหนวาดขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าอันเนี้ยไทยวาดครั้งเดียวด้วยอันเนี้ยใช่เซกชันเนี้ยโค้งมาแล้วก็มีซิกแซกอย่างเงี้ยนะฮะใช่หรืออย่างการแบบทำจะงอยยึดเข้าไปเงี้ยก็คือจากอย่างที่พี่บอกจากลายประจำยามนั่นแหละใช่แต่จริงๆด้วยความโค้งก็มีหลายโค้งนะเราก็เลือกโค้งนี้แล้วก็ว่าอันเนี้ยแบบกึ่งเหมือนก็ความรู้สึกอะมันใช่เลยพูดยากนะถามว่าแบบคิดออกมายังไงอะไรเงี้ยมันก็แบบวาดขึ้นมาเราคิดว่ามันต้องมีอย่างนี้นิดนึงอะไรเงี้ยไม่งั้นมันจะไม่รู้สึกอะไรเงี้ยเอาก็ให้น้อยที่สุดอะไรเงี้ยความยากของที่นี่คือการทำให้น้อยที่สุดแล้วยังเอฟเฟกต์อยู่อันนี้ยากสุดๆเลยแล้วความยากกว่านั้นคือตอนที่มันใกล้ๆจะเปิดยังไม่เปิดนะคือคนยังไม่เห็นข้างในเห็นข้างนอกแล้วแหละแต่ยังไม่เห็นข้างในออกแบบเสร็จแล้วแล้วรอให้สร้างเสร็จมีความกดดันว่าแบบที่วางแผนทำไทยประมาณเนี้ยคนจะดูว่าไทยไหมวะอะไรเงี้ยหรือว่ามันน้อยไปเลยคือเราก็มีความแบบไม่มั่นใจเพราะเราดูเองแล้วว่าแบบอันนี้เราโอเคอะไรเงี้ยแต่เราไม่เคยทำงานพับบิกใหญ่ขนาดนี้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าคนเขาจะคิดยังไงคนไทยจะคิดว่าไทยไหมหรือคิดว่าไม่ไทยหรือไทยไปบางคนอาจจะว่ามันไทยไปอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่มีวันรู้เลยจนกระทั่งมันเสร็จแล้วก็ให้คนมาแล้วแบบมาดูว่าเขาคิดว่ายังไงนะแต่ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่าแบบคนชอบเยอะเหมือนกันเวลาที่มันถูกลดทอนไปเยอะๆคนกลับรู้สึกว่าเข้าถึงได้ง่ายกว่าครับแต่สุดท้ายคือเราอาจจะยังไม่สามารถได้คำตอบเรื่องของกระบวนการที่แบบชัดเจนที่สุดแต่ในแง่ของการลดทอนเพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่พอดีอันนี้เป็นสิ่งที่ยากจริงแล้วก็ต้องใช้ประสบการณ์หรือพี่อาจจะมีมุมมองในการแบบดีไซน์งานเก่าๆมาเยอะแล้วด้วยคือจริงๆเราก็ลองทำมาพักนึงแล้วตั้งแต่แบบศาลาอยุธยาแล้วก็ทำบ้านบำเพ็ญแล้วออฟฟิศเราก็มีทำฟาสาดที่เซ็นทรัลอยุธยาด้วยที่เป็นสีทองอะไรเงี้ยแล้วเราเริ่มใช้สีทองเริ่มพอๆมาที่เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเวลาทำไทยคนไทยนี่ชอบเหมือนกันนะมันมีความผูกพันแบบอะไรไม่รู้เวลาทำแล้วแบบคนจะรู้สึกแบบมันสื่อสารรีเลทง่ายแบบรอคนทำแบบนี้แหละนานแล้วสักคนช่วยทำหน่อยเลยนะมันมีความรู้สึกนั้นอยู่ว่าแบบจริงๆแล้วคนไทยก็แบบมีนึงๆแล้วก็คงอยากให้มันดูไทยแหละแต่ว่ามันจะทำยังไงล่ะอะไรเงี้ยเราก็ต้องหาวิธีกันไปอะไรเงี้ยอย่างแบบอย่างที่นี่เราก็เริ่มแล้วมันอาจจะมีที่อื่นๆอีกหลังจากนี้ที่แบบน้องๆหรือว่าแบบคนอื่นดีไซเนอร์ท่านอื่นทำออกมาแปลออกมาอีกแบบหลายๆแบบอะไรเงี้ยเราก็จะได้รักษาวัฒนธรรมของเราตรงนี้ให้มันเข้าไปอยู่ในงานดีไซน์ได้เลยอะไรเงี้ยเหมือนอย่างที่ชาติอื่นเขาทำญี่ปุ่นทำได้อะไรเงี้ยหลายชาติก็จะเห็นแบบเอกลักษณ์ได้ชัดเจนมากใช่ถึงแม้เป็นงานโมเดิร์นก็ยังแบบดูออกอะไรเงี้ยเราก็อยากให้มีแบบนี้เกิดขึ้นในแบบงานดีไซน์บ้านเราด้วยค่ะสุดท้ายอยากให้พี่มาพูดถึงทีมงานทั้งฝ่ายออกแบบฝ่ายก่อสร้างรวมถึงคนอื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องของการทำงานนี้ซึ่งก็เป็นงานที่ใหญ่แล้วก็วันหนึ่งมันจะต้องรองรับคนจากหลายประเทศเลยครับโปรเจกต์นี้เป็นไม่ได้ทำกันดีไซเนอร์ไม่กี่คนนะมันเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากแล้วเรามีคอนซัลท์เยอะเรามีทีมเฟเซอร์ซึ่งเป็นทีมบริหารงานก่อสร้างมืออาชีพแล้วก็เรามีทีมวิศวกรมีทีมที่ปรึกษาด้านกฎหมายเรามีทีมด้านเพลิงไหม้เรามีทีมงาน NCC ที่เป็น management แบบที่ทำมาแล้ว30 ปีเรื่องศูนย์เศรษฐกิจคือให้เราทำเองก็ไม่สามารถทำได้มันเกิดขึ้นเพราะว่าทุกคนที่มีความรู้คนเก่งๆมารวมกันเพื่อที่จะทำให้มันสำเร็จอยากจะให้มันเป็นเหมือนเป็นหน้าเป็นตาของประเทศก็เวลาจัดงานก็ไม่อยากให้อายใครก็อยากให้แบบที่นี่แบบเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย